สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงตัวโปรแกรม CashPogo นะครับที่ทำงานบน Rhino for Mac ได้นะครับจริงๆแล้วผมมีนักเรียนเยอะมากเลยที่ถามผมว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขามี Mac เขาสามารถใช้ตัว Rhino for Mac ได้ไหมนะครับเอ่อปกติแล้วเนี่ยณตอนนี้นะครับเราไม่มี Plugin Jewelry ที่ทำงานบน Rhino for Mac เลยนะครับMagico ก็ยังไม่ได้ทำ นะฮะหลายๆ plugin เลยยังไม่ได้ทำตัวในเวอร์ชัน For Mac เลยทั้งที่ Rhino for Mac เนี่ยพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับพัฒนามาหลายปีมากแล้วนะครับหลายเวอร์ชันแล้วนะตั้งแต่ Rhino เวอร์ชัน6ปลายๆเข้าไป Rhino เวอร์ชัน7 For Mac จนถึงเวอร์ชัน Rhino 8 For Mac นะครับเราก็ยังไม่มี plugin ที่ทำงานบน Rhino for Mac ได้เลยนะครับ นักเรียนที่เรียน Matrico ก็จะถามผมก็จะบอกว่าเราถ้าใช้ Matrico เราต้องกลับไปใช้ Rhino for Windows เป็นหลักเลยนะครับต้องเปลี่ยนเครื่องไปใช้เครื่องบน Rhino for Windows เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว Getapo หลังๆเนี่ยเขาทำเวอร์ชัน for Mac ด้วยนะครับพอเราทำเวอร์ชัน for Mac ปุ๊บเนี่ยพอเราทำตัวอ่า Getapo บน Rhino for Mac เนี่ยเราจะได้เอ่อคือนักเรียนที่ใช้ Mac ก็จะไม่ต้องมาเปลี่ยนไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ นะครับแต่ว่าก็จะมีข้อแม้หน่อยนะครับเพราะว่าตัวเวอร์ชันฝั่ง Mac เนี่ยเขาจะค่อนข้างห่วงสเปคนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะใช้บน Rhino ใช้บน Mac ที่เป็น Mac Neo ใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้นะครับคือสเปคน้อยเกินไปนะครับต้องเป็น M Series ขึ้นไปตั้งแต่ M1 M2 ถึง M5 ปัจจุบันต้อง M Series ขึ้นไปนะครับขั้นต่ำก็จะเป็นประมาณเหมือน Mac Air ที่เป็น M Series ก็ได้นะครับขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าให้ดีก็ต้องเป็น Mac Pro นะครับ Mac Pro ที่เป็น M Series ตั้งแต่รุ่นเก่าๆขึ้นมาตั้งแต่ M1 ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแต่ว่ายิ่งแบบตัว M3 M4 M5 Pro อะไรเงี้ยครับหรือว่า Max เนี่ยครับก็จะทำงานได้ดีแล้วก็เร็วเลยนะครับเร็วแบบเร็วเหมือนพวก RTX 5070ได้เลยนะครับคือปัจจุบันเนี่ยตัว Silicon Max M Series เนี่ยเขาพัฒนากราฟิกการ์ดได้ดีพอๆกับฝั่งตัวเอ่อฝั่งตัว NVIDIA GeForce เลยนะครับคือทำงานได้ดีเลยดีจริงๆนะครับซึ่งด้วยข้อจำกัดของการที่เราไม่มี Plug-in ทำให้เราไม่ได้ทำงานบน Mac เท่าไรนะครับหลังๆ Geesheimer Go เนี่ยทำงานบน Mac ได้ดีขึ้นนะครับผมได้อัปเกรดตัว Geesheimer เป็นเวอร์ชัน8ที่ทำงานบน Mac ได้ดีนะครับผมจัด UI ขึ้นมานะครับขึ้นมาให้มันเหมาะในการทำงานจริงๆแล้วเนี่ย UI เนี่ยพอเราจัดไปจัดมาเนี่ยมันเหมือนกับ Rhino 8และ Geesheimer Go for Windows เลยนะครับมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าตัว Mac น่ะในเวอร์ชัน Rhino 8ตอนนี้เนี่ยคือเขาจะไม่มีตัว Command Line ด้านบนนะครับ Command Line เนี่ยจะแฝงอยู่ที่ตัวไซด์บาร์นะครับก็คือตัวรูปคำสั่งเลยนะพอเราเลือกคำสั่งปุ๊บก็จะ convert จากไซด์บาร์ให้กลายเป็น Command Line ก็จะบอกเหมือน Command Line เลยครับข้อดีมันก็คือทำให้หน้าจอเราดูแบบสะอาดมากขึ้นนะครับไม่ต้องมี Command Line ยาวๆนะข้อเสียก็จะไม่คุ้นชินสักเท่าไหรนะฮะ เอ่อตามข่าวบอกว่าอีกประมาณกลางปีหน้ากลางปีหรือปลายปีนี้นะครับอาจจะมีเวอร์ชันของ Rhino 9ซึ่งกำลังจะออกมาซึ่ง Rhino 9 for Mac เนี่ยจะเริ่มใส่ Command Line มาด้วยเราจะสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ Command Line หรือว่าจะเป็นแบบเหมือนตัวเวอร์ชัน Standard ที่ Command Line แฝงอยู่ในไซด์บาร์ก็ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้หน้าตาของ Rhino 8กับ Genshin Go for Mac กับ for Windows เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นนักเรียนที่แบบชอบ Mac มากรู้สึกว่าคุ้นชินกับ Mac ไม่อยากจะเปลี่ยนมาเป็น Windows นะครับก็สามารถใช้ Reno 8 กับ Genshin Go for Mac ได้เลยนะครับมีข้อแม้อยู่ข้อแม้เดียวก็คือว่าต้องเป็น Rhino แบบต้องเป็น Mac ที่แบบรุ่นสูงๆหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วค่าใช้จ่ายของเครื่องสูงๆมันก็ราคาก็สูงขึ้นจริงๆนะครับแลกกับว่าความคุ้นชินนะความแบบรู้สึกว่าเข้ากับ Mac มากกว่าที่จะใช้ฝั่ง Windows ได้เลยนะครับตรงนี้ทำงานได้เลยนะฮะผมทำ exercise ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นตัวแหวน Twist Ring ที่ทั้งหมดทำจาก Rhino for Mac เลยนะครับผมอัปเกรด Mac เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีการใช้ exercise for Mac มากขึ้นนะฮะมาทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆ for Mac ทำงานได้ไม่ต่างจริงๆไม่ต่างเลยนะครับนักเรียนมาเรียนสามารถเรียน Rhino for Windows แล้วก็กลับไป apply ใช้ for Mac ได้เลยนะทุกอย่างเหมือนกันมากๆเลย
นะครับเรามาดูตัว exercise กันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแหวนtwist ring ตัวนี้ที่ผมสร้างจากตัว Rhino Format โดยใช้ Gechapelco ในการทำงานนะครับเห็นไหมฮะคำสั่งการสร้างแหวนสร้างเจมผมเซตเอาไว้เหมือน Rhino Flamingo เลยครับด้วยความเคยชินนะฮะถ้าเกิดว่านักเรียนที่เขาใช้ UI ผมก็จะคุ้นชินว่าหน้าตาอยู่ประมาณแถวๆนั้นเลยนะครับผมมีช็อตคีย์ช็อตคัทที่ผมทำเตรียมไว้ให้นะฮะเพราะนั้นนักเรียนที่เรียน Rhino for Windows แล้วก็มี Mac จะลง Mac เตรียมมาผมสามารถลง plugin ลงตัวUI ที่ผมใช้งานให้ได้เลยนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเอ่อผมก็เริ่มสร้างโพรไฟล์นะฮะตัวนี้เป็นการสร้างโพรไฟล์ด้วยRhino Sketchable เวอร์ชัน8เวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้ก็พยายามเซตตัวหนังเตยนะครับก็ยังใช้ History ได้เป็นปกตินะเซตหนังเตยนี่ผมก็จะวางตัวพลอยตรงกระเป๋ารอบๆนะด้วยคำสั่ง Gem on Curve นะครับอ่า Gem on Curve ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ด้วย Micro Pavé Setting นะจะเป็นลักษณะการฝังเหมือนพวกเอ่อเราเรียกมันว่าฝังอ่าช่างไทยเรียกว่าฝังหนำเตยผ่านะครับจริงๆแล้วในโปรแกรมจะชอบเรียกว่า Micro Pavé Setting นะครับตัว Micro Pavé Setting ของคำสั่ง Format กับ Forbinder ของ Gechapelco เหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันดีเทลต่างๆเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ผมก็มีเลือกไปรอบตัวนะครับแล้วผมก็จะตัดตรงกลางเพื่อเก็บน้ำหนักหน่อยตัวรายละเอียดพวกนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องคุยกับช่างนะฮะทุกคนเวลาทำงานเนี่ยเราจะต้องทำงานคู่กับช่างเพราะว่าเราไม่ได้จบงานเองอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องทำกับช่างนะครับเราคุยกันว่าสัดส่วนประมาณไหนนะครับผมจะใช้ค่ามาตรฐานที่ผมใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถจะ edit หนังเตยได้แก้ไขหนังเตยให้เข้ารูปเข้าตัวได้นะครับลงตัวได้เป็นปกตินะครับก็ตัวนี้ผมก็ ungroup นะฮะแล้วเพราะว่าหนังเตยมันอาจจะยังไม่สวยจาก plugin เลยทีเดียวนะฮะผมก็จัดการแยกมันออกมาหน่อยนะฮะแยกมาให้มันดูลงตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำซ้ำ mirror ใหม่ยังคงใช้ความเป็น Rhino History อยู่นะครับช่วยเราได้เยอะเลยนะครับตรงนี้ผมจะเริ่มสร้างแพทเทิร์นแล้วครับแพทเทิร์นก็ปกตินะฮะตัวนี้ผมสร้างงานด้วยคำสั่ง flow along surface นะฮะอันดับแรกก็สร้างแพทเทิร์นขึ้นมาก่อนนั่ง create pattern ว่าแพทเทิร์นตัวนี้จะเป็นลอนประมาณไหนนะฮะรูปทรงประมาณไหนนะครับซึ่งงานมันก็จะเป็นฝังเป็นลอนแล้วก็สลับกับตัวไข่ปลาสลับไปสลับมานะครับเพราะฉะนั้นก็ทำเป็นคู่ขึ้นมาจะมีตัวแบนอันนึงตัวโค้งอันนึงสลับไปมานะครับตัวนี้ผมก็เริ่มใช้โปรไฟล์โค้งนะฮะสร้าง Surface ด้วย Sweep 2 Real นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับอ่าทำเสร็จเรียบร้อยผมก็มาเริ่มจัดการ arrange นะครับจัดให้อยู่ในตัว layout นะฮะก่อนอื่นผมก็จัดการแผ่สร้างตัว surface นำขึ้นมาก่อนนะว่าเราจะใส่ไปบนแหวนขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็จัดเรียงแพทเทิร์นให้สวยซึ่งจริงๆอะความยากมันอยู่ที่การเสียเวลาในการจัดการแพทเทิร์นที่มันใช้งานได้ดีแหละนะฮะจริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้ยากอะมันแค่เยอะๆหน่อย นะต้องค่อยๆจัดนะดูว่าแพทเทิร์นออกประมาณไหนนะฮะตัวนี้ผมวางแพทเทิร์นนะครับส่วนตรงหัวกับท้ายแหวนอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นแบบเหมือนไปต่อจบงานนะฮะจบเข้าไปในเฮดกระเป๋าข้างบนแล้วก็จบเข้าไปในก้านแหวนข้างล่างนะฮะผมก็ตัดตัวโค้งที่ผมทำเตรียมไว้นะครับหลังจากนั้นก็จัดการซ่อมปิดมัน Rhino นะครับเป็นคำสั่งที่เราเรียกว่า Surface Blurring นะครับทำงานได้ดีจากเส้นนะฮะเพราะเป็นโปรแกรมตระกูลเส้นนะฮะและก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำงานได้ดีกับแผ่นนะฮะสามารถทำ Surface เป็นแผ่นๆนะแล้วค่อยมาหาทางปิดมันทีหลังนะทำงานได้ดียุ่งยากแต่ว่ามันทำงานที่ซับซ้อนได้ดีเลยนะฮะแต่ยุ่งยากมากกว่าเยอะเลยครับคือโปรแกรมเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น Solid แล้วก็ Surface ฝั่ง Rhino เนี่ยคือ Surface Milling นะฮะสามารถแยกแผ่นทำงานได้ฝั่ง Matrix Go เนี่ยจะพยายามทำให้เป็นเหมือน Solid Milling นะถ้าเป็นเหมือน Jewel CAD สมัยก่อนก็จะเป็น Solid Milling นะครับก็จะทำให้เป็นก้อนๆมาใช้งานนะฮะแต่ว่า Rhino เนี่ยมันเป็น Surface แล้วก็กึ่ง Sol คือทำเป็น Surface แล้วทำ Solid ต่อได้ข้อดีก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้งานจนคล่องนะครับเราจะ edit งานได้ทุกส่วนของหน้างานเลย
แต่ข้อเสียคือทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องหาทางปิดมันให้ดี ซึ่งบางทีก็ปิดไม่ได้ปิดยากปัญหาคือรอยต่อรอยต่อปิดไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยครับและเป็นปัญหาหลักๆของคนใช้ Reno เลยครับเพราะฉะนั้นใช้สักพักก็จะชินเองแล้วครับว่าต้องปิดตรงไหนเปิดตรงไหนอะครับมันเป็นงานของเรานะครับมันเป็นงานที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ในขั้นตอนการสร้างตัวลายก้านแหวนด้านข้างนะครับแล้วก็ปรับความหนาความโค้งให้มันสวยงามนะฮะผมจะเอาตัวนี้ไปวางบนโครงของแหวนนะฮะลักษณะแหวนก็จะเป็นโดมหน่อยโค้งหน่อยนะฮะก็ทำแหวนด้วยสวีปนะฮะหลังจากนั้นก็จัดแพทเทิร์นให้ดีนะครับตัวนี้เนี่ยผมทำแหวนเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องแหวนมันจะต้องเอาไปวางบนเบสนะฮะเพราะนั้นผมก็จะทำแหวนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดการแผ่มาที่พื้นเพื่อสร้างเบสนะฮะสร้างเบสให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเอาชิ้นงานตัวเนี้ยไปวางในเบสนะฮะก็จะยุ่งยากในช่วงแรกๆนิดหนึ่งนะครับยุ่งยากในการที่จะจัดให้มันเข้ากับเบสปรับหัวปรับท้ายยังไงนะครับ มันก็มีคำสั่งออโต้ของปลั๊กอินตัวอื่นๆนะฮะเพียงแต่ว่า Rhino เองก็ทำงานได้ดีเลยนะครับจริงๆแล้วมันก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้ผมโยกมันขึ้นไปแล้วนะครับด้วยคำสั่ง flow along surface เห็นไหมฮะงานชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ mirror ซ้อน mirror นะเหมือน mirror left right นะครับใกล้ๆเลยครับแต่ว่าคือมันจะประมาณแบบ left right ก็อาจจะไม่พอต้องเป็น mirror ซ้ายขวาแล้วก็หมุนอีกรอบหนึ่งนะฮะคือลายมันจะแบบมันเหมือนลายทวิสต์อะครับแล้วเราทำครึ่งหนึ่งพออีกข้างหนึ่งเราก็ต้องทวิสต์กลับไปให้ได้นะครับแต่เสียเวลาจัดนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยผมทำตอนแรกเนี่ยแก๊ปข้างบนมันน้อยมันเยอะเกินไปอันนี้ก็จัดการหมุนแล้วก็ซ่อมนะครับอันเนี้ย Rhino สามารถซ่อมแบบนี้ได้ซ่อมแต่ละส่วนได้ซ่อมแต่ละเฟสได้นะครับผมซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จัดการ Mirror ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ Mirror เหมือนเดิมนะครับ Mirror 2ครั้งนะครับอา ตอนนี้โครงสร้างแหวนก็จะเสร็จแล้วครับนี่เห็นไหมโครงสร้างแหวนเสร็จแล้วผมก็จะเริ่มวางเจมนะฮะด้วยคำสั่ง Gem on ของ Grasshopper Go นะครับ Grasshopper Go นะฮะตัว Grasshopper Go เนี่ยตัว Grasshopper ตัวเนี้ยค่อนข้างจะทำงานกับตัวเจมแล้วก็หนำเตยได้ดีเหมือน Matrix เลยทำได้ดีจริงๆนะฮะใช้งานได้ไม่ค่อยต่างกันมากนักข้อข้อแตกต่างจาก Matrix Go คือไม่มี Parametric แบบ Full เลยนะครับแต่ว่าถ้าทำงานเหมือน Matrix ทำได้สบายๆเลย นะครับอาอันนี้ก็เหมือนเดิมนะผมก็ mirror ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เจาะรูนะครับ Boolean difference นะครับคนละสีไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่ามันคือวัตถุที่มันซ้อนกันอยู่นะครับพอเราไปไปพรินต์ออกมามันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันนะครับอาโครงสร้างก็เสร็จประมาณนี้แล้วครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็ render ด้วยตัว Rhino for Mac เลยนะครับคือใช้ Cycle Render ของเขาอะ render ได้ดีเลยนะครับทุกคนผมก็ใส่สีใส่อะไรต่างๆเห็นไหมครับลักษณะสีก็จะแบบแก้แก้ได้เหมือน Rhino for Windows ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับก็คือเราก็แก้สีปรับสีนะครับผมก็เริ่มจัด Prop นะครับทำสีให้มันทำซีนให้มันเหมือนในรูปนะครับ แล้วก็เริ่มปรับสีนะครับใส่ค่าground plane ใส่ค่า environment ลงไปนะครับปรับสีต่างๆให้มันได้ลงตัวเห็นไหมครับหลังจากนั้นก็เนี่ยตัวนี้คือปรับซีนนะครับมันเล่นได้มากยิ่งเครื่องเราสเปคสูงนะครับเป็น Mac Pro หรือ Mac นะฮะ M4 หรือ M5 Max นะจะทำงานได้ดีเลยสวยแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับทุกคนคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆสเปค GPU Max ที่เขาพัฒนาขึ้นมาดีมากๆเลยครับสามารถสู้กับตัวRTX 50 70 50 80ได้สบายๆเลยนะครับยิ่งกับ GPU เยอะเนี่ยสู้ได้สบายเลยครับทุกคนทำงานได้ดีมากๆนะครับอ่าเพราะนั้นก็ตัวเนี้ยไม่อยากให้ทุกคนแบบมองว่าจริงๆมันก็มันเป็นแบบเหมือนตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่มี Plug-in Jewelry บน Rhino for Mac เลยดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นักเรียนถามผมก็จะบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้ Mac เลยนะครับแต่พอ Grasshopper Go ทำตัว Plug-in Jewelry for Rhino for Mac แล้วนะครับโอ้โฮดีมากๆเลยครับดีจนรู้สึกว่าอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักว่าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งทุกคนมี Mac แล้วก็รู้สึกว่าชอบ Mac มากๆไม่อยากเปลี่ยนเป็น Windows เลยนะครับจริงๆแล้ว
Rhino 8 for Mac นะครับกับตัว Sketchable Go นะครับทำงานJewelry บน Mac ได้ดีมากดีเลยนะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับหวังว่า information นี้จะทำให้ทุกคนแบบมีไอเดียนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็จริงๆคอร์ส Rhino 8 Sketchable Go for Windows ก็มีเนื้อหาหมายถึงว่า UI ทุกอย่างเหมือนกันแค่เปลี่ยน UI แค่ตัวเดียวอะฮะมาเรียน Rhino 8 Sketchable Go for Windows ก็กลับไปใช้บน Mac ได้เลยนะครับโอเคครับเป็น information ให้ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังนะครับมาทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับ